วันที่ 20 เมษายน 2569 เวลา 10:30 นาที นายโชค กิจฉาโน นายกเทศมนตรีตำบลน้ำน้อย พร้อมด้วยนายคมกฤษ นนทศร รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนเจ้าหน้าที่และแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานทุกภาคส่วน ร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีแก่นายสุมนรัตน์แดง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา มาดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลสังกัดเทศบาลตำบลน้ำน้อย ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลน้ำน้อยค่ะ